ก็สวัสดีพวกเราทุกคนนะครับสำหรับวันนี้พี่รักและก็ Tech Adopt เองเนี่ยจะมาคุยเรื่องหน้าที่สำคัญอย่างหนึ่งขององค์กรนั่นก็คือคนที่ทำหน้าที่เป็น Director ด้าน IT ด้านเทคโนโลยีนะครับหรือศูนย์นวัตกรรมด้านเทคโนโลยีอะไรก็แล้วแต่นะครับศูนย์ดิจิทัลอะไรก็แล้วแต่นะครับสรุปมันคืองานด้านที่เกี่ยวข้องกับ IT โดยตำแหน่งนี้อาจจะเป็นตำแหน่งผอด้าน IT Director หรือ IT Manager นะครับเหล่านี้ล้วนแล้วแต่มีผลกับองค์กรของเราหรือบริษัทของเราที่เราทำงานอยู่ทั้งนั้นบริบทที่จะคุยในคลิปนี้ก็จะเป็นบริบทมุมมองที่เป็น positive ที่ควรอยากจะให้เป็นแล้วก็จากประสบการณ์ที่เห็นแล้วว่าหลายๆองค์กรไม่เป็นนะครับหลายๆองค์กรก็ยังมีคนที่ทำหน้าที่ตรงนี้แบบจับพัดจับถูแล้วขึ้นมาเป็นนะครับแต่ผมไม่ได้ชื่นชม IT Manager หรือ IT Director ที่ถูกจับพัดจับถูแล้วขึ้นมาเป็นหรอกนะครับแต่ก็จะเล่าให้ฟังทั้งสองด้านนะครับก็ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาแล้วเราพูดคุยกันอย่าลืมนะครับพวกเราเข้ามายังช่อง Tech Adopt แล้วพี่รักอยากจะขอบคุณพวกเราที่1ละพวกเรากดไลค์คลิปนี้อันที่2คือพวกเรากด Subscribe ช่อง Tech Adopt ซึ่งจะเป็นช่องที่เอาความรู้ประสบการณ์มาเล่ามาแบ่งปันมาแชร์นะครับแล้วก็จะให้พวกเราดิสคัสกันนะครับผมเชื่อมั่นเลยว่าคนที่ทำงานด้าน IT หรือคนยุคนี้นะครับคนรุ่นใหม่ยุคนี้มีวิจารณญาณนะครับมีวิจารณญาณที่ดีแล้วก็มีการใช้เหตุผลและการใช้หลักคิดตามได้อย่างชาญฉลาดอย่างแน่นอนนะครับและขอบคุณพวกเรานะครับถ้าหากพวกเราหลายคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยทำการคลิก Join Membership ช่อง Tech Adopt ไว้ขอบคุณพวกเราที่ทำการจอยช่อง Tech Adopt และขอบคุณสมาชิกใหม่ที่กำลังจะจอยช่อง Tech Adopt หลังจากดูคลิปนี้เสร็จเลยหรือทำตอนนี้ทันทีเลยนะครับอย่าเพิ่งทำตอนนี้แล้วกันฟังพี่ก่อนนะครับก็ต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับว่าโลกเนี่ยมันเปลี่ยนไปเร็วนะครับแต่ประเทศไทยหรือคนเราเนี่ยหรือองค์กรต่างๆมันไม่ได้เปลี่ยนไปเร็วอย่างโลกเหมือนกับโลกเข้าไป AI นั่นโน่นนี่ใช่ไหมครับ generative AI เอา AI มาทำอย่างนั้นอย่างโน้นอย่างนี้นั่นคืออะไรก็ตามที่มันเป็นระดับโลกหรือการเปลี่ยนแปลงเลเวลที่ personal ก็คือบุคคลธรรมดาอย่างพวกเราในฐานะที่ไม่ได้ทำงานในองค์กรก่อนเป็นในฐานะที่เรามีบทบาทเป็นบุคคลนะครับเรื่อง generative AI เอามาใช้งานด้านต่างๆเนี่ยมันล้ำมันไปไกลแต่พอเราอยู่ในบริบทที่เป็นองค์กรมันก็จะมีเช่นเดียวกันแต่มันช้ากว่ามากองค์กรในธุรกิจต่างๆนะครับองค์กรราชการหรือธุรกิจภาคเอกชนมันก็ไม่ได้เคลื่อนเร็วเช่นนั้นนะครับแต่มันก็เคลื่อนเร็วได้ทั้งนี้และทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับใครครับวิสัยทัศน์สิของผู้บริหารด้านดิจิทัลด้าน IT หรือด้านเทคโนโลยี and innovation หรือนวัตกรรมที่ใช้คำพูดพวกนี้เข้าใจใช่ไหมนะครับเข้าใจเนาะนะครับองค์กรจะไปไกลมากแค่ไหนเนี่ยก่อนที่จะไปไกลว่าจะต้องมีวิสัยทัศน์วิชั่นว่าจะต้องไปเทคโนโลยีนั่นโน่นนี่นะครับในองค์กรเอกชนหรือองค์กรราชการอาจจะได้นะเพราะมันต้องตอบโจทย์รัฐบาลนั่นนู่นนี่ต่างเขาต้องของงบประมาณอันนี้ผมละบริหารที่เข้าใจแล้วอย่างพวกเราอยู่องค์กรเอกชนเราวะเป็นยังไงพี่รักพี่ขอโทษที แล้วพวกเราอยู่องค์กรเอกชนแล้วครับพี่รักเป็นยังไงองค์กรเอกชนต่างๆเนี่ยแน่นอนว่าเขาก็ต้องก่อนที่เขาจะมาจ้างใครสักคนหรือให้ใครมาเป็น IT Director หรือจะถูกโปรโมทเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ามันมีอยู่2แบบที่1นะครับไม่ว่าองค์กรจะยิ่งใหญ่อะไรขนาดไหนแบบที่1เลยคนที่มาทำหน้าที่ตรงนี้ดำรงตำแหน่งตรงนี้ที่เป็นหัวหน้าฝ่าย IT Director ฝ่าย IT Manager ฝ่าย ID ก็คือถูกจับพัดจับผูขึ้นมาแบบที่1นะครับอาจจะเป็นคนที่เขาก็เก่งระดับหนึ่งนะครับหรือไม่ได้อยู่ในฟิล IT แต่ด้วยสายงานก็ถูกโปรโมทมาและให้ดู IT แบบที่2ก็คือคนด้าน IT
เลยคนไอทีจ๋าๆนี่แหละแล้วมีความรู้ความสามารถแล้วก็ถูกโปรโมทนะครับทั้งสองแบบนี้นะครับอ่าแบบแรกที่พี่พูดถึงเนี่ยหัวหน้าฝั่งไอทีหรือเรื่องฝั่งไอทีถ้าเขาเองไม่ได้อินนะครับไม่ได้จริงจังหรือเขาเองไม่ได้รู้จริงเนี่ยแต่บริบทเขามันได้เขาขึ้นมาอันนี้น่าห่วงนะครับน่าห่วงเพราะบางครั้งนะครับอาจจะเป็นการที่มีหัวหน้าแบบเล่นการเมืองอาจจะมีหัวหน้าแบบที่ไม่ได้เข้าใจจริงๆไม่ได้เข้าใจไอทีไม่ได้เข้าใจไอทีกับธุรกิจไม่ได้เข้าใจไอทีที่น้องๆเนี่ยเขาทำอะไรกันเขาต้องทำนั่นตรงนี้ไม่รู้จะสั่งงานลูกน้องยังไงไม่รู้จะกำหนดทิศทางอย่างไรอันนี้น่าห่วงแต่นะครับถ้าไม่ใช่นะครับก็คือเขาเองมีประสบการณ์อย่างหลากหลายมองไอทีทะลุปุโป่งแล้วเข้าใจอย่างดีและรู้ว่าไอทีจะเป็นอย่างไรในองค์กรจะต้องกำหนดทิศทางของไอทีอย่างไรโอ้โคตรเจ๋งและในประเทศไทยก็มีแบบนี้เยอะนะครับไม่เผลอๆเก่งกว่าคนที่อยู่ด้านไอทีมาทั้งชีวิตแล้วก็มาเป็นไดเรคเตอร์แต่มันอาจจะเก่งกันในคนละด้านอย่างเช่นคนที่อยู่ด้านนี้มาอาจจะมีภาพหรือมุมมองที่ไม่ยึดโยงกับเรื่องเทคนิคแต่อาจจะเข้าใจ strategy กลยุทธ์หรือวิชั่นด้านไอทีที่มันจะส่งเสริมกับองค์กรได้มากกว่าแต่คนไอทีเนี่ยอาจจะที่ขึ้นมาเติบโตเนี่ยถ้ายังไม่มีวัฒนาการตัวเองก็อาจจะมองอะไรบางอย่างเป็นข้อจำกัดเยอะมองเชิงเทคนิคเยอะนะครับอาจจะไม่ได้มองเชิงการโกรธการวิสัยทัศน์ที่มันล้ำๆนะครับเพราะมันมีกับดักของการว่านะครับเทคนิคมันทำงี้ได้นั่นตรงนี้นะครับแต่พอจะไปแบบอะไรล้ำๆก็จะมีเฮ้ยแทนที่จะใช้อย่างนี้ใช้อย่างนี้แทนสิมันเป็นผลดีด้วยแต่มันก็เป็นผลเสียในขณะเดียวกันที่พอไม่ก้าวข้ามผ่านอะไรที่จะคิดแบบจุดแปลกๆหรือใหญ่ๆได้เพราะมันติดเงื่อนไขทางเทคนิคก็มีโอกาสฉุดล้างการไม่ไปไหนขององค์กรในด้านไอทีเช่นเดียวกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามพี่ก็จะสรุปว่านะครับมันไม่ได้มี perfectionist หรอกไม่ได้มี perfectionist แต่จะคุยกับพวกเราว่าเอางี้นะครับไม่ว่าจะเป็นบุคคลเช่นไรที่พี่รักได้กล่าวมานั้นนะสิ่งที่อยากจะพูดดังต่อไปนี้ก็คือว่าถ้าเป็นพวกเราล่ะเป็นคุณล่ะเป็นคุณล่ะเป็นคุณล่ะนะครับในฐานะที่คุณได้ขยับเติบโตขึ้นมาไม่ว่าคุณจะอยู่ในสายไอทีตรงๆคุณอยู่ในสายอื่นๆแล้วคุณขึ้นมาอยู่ตรงนี้พันธกิจหน้าที่ของคุณหรือความศักดิ์สิทธิ์ของคุณใช้คำว่าศักดิ์สิทธิ์เพราะมันต้องนับถือตัวเองมันคืองานของเราเราก็ต้องมีความภาคภูมิใจว่าเราได้ทำผลงานอะไรและมันช่วยองค์กรของเราอย่างไรถูกไหมครับอันนี้คือตรงไปตรงมาเลยนี่คือประเด็นสำคัญที่พี่จะคุยดังนั้นพี่ก็จะคุยอย่างนี้ว่าเฮ้ยในฐานะที่เราเป็นลีดเดอร์ด้านไอทีในองค์กรแน่นอนเราไม่ใช่เจ้าของธุรกิจนะครับแต่นี่คือบริษัทของเราที่เราทำงานอยู่บริษัทของเราที่เราทำงานอยู่องค์กรนี้เราได้รับเงินเดือนเราได้รับผลตอบแทนต่างๆนานานะครับเรามีความมุ่งมั่นว่าเราจะทำให้ดีที่สุดที่จะช่วยองค์กรของเราให้ได้ใช้ให้ได้ประโยชน์จากความรู้ความสามารถของเราอันนี้คือปณิธานคนอื่นจะคิดต่างจากพี่รักอย่างไรพี่ไม่สนใจนะพี่จะโฟกัสแค่ตรงนี้ก็เพราะว่าในฐานะที่เป็นเรามาทำหน้าที่ของ IT Manager IT Director หรือ CIO หรืออะไรก็แล้วแต่หน้าที่ของคุณก็ต้องมองผลประโยชน์ขององค์กรของคุณเป็นหลักผลประโยชน์ขององค์กรคือเราจะสร้างประโยชน์ให้องค์กรของเราได้ใช้เทคโนโลยีนวัตกรรม process หรือการ implementation ด้าน IT อย่างไรบ้างเนี่ยคือสิ่งที่เราจะต้องทำอันที่สองคือเมื่อเรามีความรู้ความเข้าใจบริบทขององค์กรเรากับการแอพพลายเราจะช่วยลดเวลาขององค์กรเราลดค่าใช้จ่ายขององค์กรเราได้อย่างไรบ้างใช่ไหมครับอันที่สามแล้วเรามีสามด้วยแถมไปแล้วเราจะสร้างความตระหนักรู้ความเข้าใจเรื่องพวกนี้ให้กับคนในองค์กรของเราอย่างไรนะครับเนี่ยคือภารกิจและหน้าที่ของเราพวกเราถ้าฟังพี่รักแล้วนะครับถ้าต้องกระโจนขึ้นมาอยู่ตรงที่พี่รักบอก IT Manager IT Director หรือต่างๆถ้ามี DNA พวกนี้หรือเป็น Signature จะดีนะครับโดยแน่นอนว่าอย่าไปสนใจเรื่องค่าตอบแทนเรื่องนั้นโน่นนี่
เป็นสิ่งสำคัญหลักแน่นอนว่าเรามาอยู่จุดนี้เราเองก็ต้อง accept ตรงนั้นอยู่แล้วนะครับส่วนเรื่องค่าตอบแทนนั่นนี่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ให้ไม่ความสำคัญในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าไม่ไปเหลียวแลไม่ไปใส่ใจนะครับเขาให้ทำงานฟรีก็ได้ไม่ใช่ครับเรามีความสำคัญเราเก่งเราก็ต้องมีค่าตอบแทนที่เหมาะสมนั่นแหละนะครับแต่พิละไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วพวกเราก็มองว่าโอกาสที่พวกเราจะได้พัฒนาตัวเองด้วยโอกาสที่เราจะได้ทดลองอะไรใหม่ๆเพื่อที่มันจะเกิดประโยชน์กับองค์กรด้วยเข้าใจใช่ไหมครับนี่คือสาระสำคัญนะครับดังนั้นการเป็น IT Manager Director CIO หรือสูงกว่านี้สาระสำคัญที่จะคุยนั่นก็คือเราจะต้องไม่เป็นคนที่มาหยุดตรงนี้แบบชุยๆเพราะชุยแล้วปัญหาก็คือนะครับเพราะชุยแล้วปัญหาก็คือว่านะเราก็จะไม่กล้าที่จะทำอะไรเราทำอะไรแล้วมักจะมองถึงแต่เรื่องของการซื้อของนั่นนี่ ซื้อของวางแต่ละปีมันอาจจะมีให้ทำงบก็ทำส่วนสุ่ม4สุ่ม5ทำไปเพราะว่าถูกบีบมาจะพัฒนาไปทางไหนนะครับแต่ดันไม่แต่ทำส่วนก็คือไม่รู้ทิศทางพวกเราก็ต้องกลับด้านกันก็คือในเมื่อคุณมาอยู่จุดนี้หน้าที่ของคุณก็คือคุณจะต้องเป็น IT Director Manager CIO ที่มีวิชั่นนะครับมีวิชั่นมีความเข้าใจต่อบริบทขององค์กรของเราอะไรด่วนกว่าอะไรด่วนมากนะครับสำคัญและเร่งด่วนคืออะไรนะครับถ้าเราจะทำโปรเจกต์เพื่อวางแผนให้องค์กรของเราต้องทำด้านใดบ้างไม่ใช่คิดถึงแต่จะเปลี่ยนฮาร์ดแวร์นั่นนู่นนี่ทั้งที่ภายในองค์กรของเรามันก็ไม่ได้มีเวิร์กโหลดอะไรขนาดนั้นต่อให้เปลี่ยนฮาร์ดแวร์เป็นของใหม่เองมันก็ไม่ได้ทำให้ธุรกิจมีความได้เปรียบด้านการแข่งขันอะไรดังนั้นเนี่ยในฐานะคนที่เป็น Leader Manager CIO นะครับคุณก็ต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับวิชั่นขององค์กรของคุณนะวิชั่นขององค์กรของคุณว่าผู้บริหารเองเนี่ยองค์กรเองเนี่ยทิศทางจะต้องไปทางไหนสิ่งที่มีอยู่ปัจจุบันพร้อมซัพพอร์ตวิชั่นนั้นหรือเปล่าสิ่งที่มีอยู่ปัจจุบันนั้นเนี่ยมันโอเวอร์ความต้องการหรือมันขาดแคลนไม่พร้อมไม่เพียงพอหรืออะไรคือจุดอ่อนนะครับซึ่งโดยปกติแล้วสิ่งที่มันเป็นจุดอ่อนของจำนวนองค์กรเยอะแยะมากมาย99.99%ณปัจจุบันก็คือในองค์กรนั้นๆไม่รู้ดีมานด์การใช้ด้าน IT ของตัวเองอย่างแท้จริงเข้าใจไหมไม่รู้ว่าดีมานด์ของตัวเองต้องการอะไรและไม่เข้าใจว่าจะทำเรื่องดีมานด์ที่ว่านี่อย่างไรการทำโครงการหรือโปรเจกต์ต่างๆในองค์กรมันถึงไปเรื่อยอีลู่ถูกังไปนะครับโดยเฉพาะองค์กรที่แสวงหาประโยชน์ก็คือสร้างกำไรองค์กรมันจะมีกำไรได้ใช่ไหมครับอันนี้คือไปเรื่อยแหละนะครับในเมื่อเรารู้จุดนี้หน้าที่ของเราก็คือจะต้องเป็นคนที่หนึ่งแหละเข้าใจภารกิจองค์กรรู้ว่าอันไหนสำคัญรู้ว่าอันไหนไม่สำคัญรู้ว่าอันไหนเร่งรีบเราก็ต้องมานั่งดูในองค์กรของเรานะครับก็ต้องเข้าใจเรื่อง demand management ในองค์กรของเรานะครับอย่างเช่นมาซูมอินเรื่อง system infrastructure นะครับหลายองค์กรเลยนะครับธุรกิจกำลังเติบโตแต่คนที่เป็น Director หรือ IT Team ต่างๆเนี่ยกลับมามองอย่างนี้ว่าเฮ้ยพอคุณขึ้นโครงการใหม่คุณจะเอานั่นโน่นนี่มารันนะครับมันมีโจทย์ 2-3 ข้อที่มาบังคับหรือ 4-5 ข้อหรือ 10 ข้อแล้วแต่เป็นแฟกเตอร์ที่จะมาบังคับคุณก็ดันสรุปเอาด้วนๆว่าจะต้องซื้อของใหม่นะครับจะต้องซื้อของใหม่ระบบนะจริงๆระบบขององค์กรตัวเองนะก่อนหน้าที่ซื้อมานะครับก็ดีอยู่แล้วซื้อมาหลายล้านแต่พอเกิดการ change หรือการพูดถึงวิสัยทัศน์ใหม่หรือ IT vision ใหม่หรือ vision ขององค์กรใหม่ไอ้คนเหล่านี้ก็เริ่มแล้วโอเคงั้น
นะครับที่ผ่านมานะมันอาจจะเคยเกิดเหตุเรื่อง performance นั่นนู่นนี่ต่างก็ใช้สถานการณ์ที่มีความรู้อันตื้นเขินหรือไม่เข้าใจจริงนี่แหละแล้วก็ไปชงโปรเจกต์ว่าคุณจะต้องมีชุดอินฟราสตรักเจอร์ใหม่นะเดิมทีคุณใช้ยี่ห้อแบรนด์นี้อยู่ซึ่งก็เป็นไฮเปอร์คอนเวิร์ตนั่นแหละคุณต้องไปอีกยี่ห้อหนึ่งที่เป็นไฮเปอร์คอนเวิร์ตอีกนะก่อนหน้านี้ลงทุน5 ล้าน10 ล้านนะครับมาของใหม่ก็5 ล้าน10 ล้านเหมือนกันนะครับโอเคผู้บริหารบางท่านก็เขาอาจจะแบบโอเคยุ่งอยู่เรื่องต่างนะครับพวกนี้ก็ชงไปสุดท้ายก็ได้ของใหม่มามีจริงนะบอกให้ไอ้ที่พูดนี่มีจริงปรากฏว่าองค์กรนี้แม่ไอ้นี่มันก็เป็น traditional infrastructure virtualization อันนี้มันก็ hyper convert ยี่ห้อกอไก่อันนี้ก็ hyper convert ยี่ห้อขอไข่นะครับกอไก่จะหมด3 ปี MA ไม่มีตังค์ต่อ MA หยุดไปนะครับแล้วจะอัปเกรดที่ใช้เงินมหาศาลนะครับพออีกที่นึงก็ไปอีกแล้วนะครับเอกชนไม่มีทางเป็นแบบนี้นะจะมีหน่วยงานบางหน่วยงานเป็นแบบเนี้ยเอกชนจริงๆโอกาสน้อยที่จะเป็นแบบนี้นะครับเอกชนเองเอาทุกเม็ดคั้นทุกเม็ดนะครับดังนั้นคนที่ทำหน้าที่ Director Manager เนี่ยไอเรื่องตรงนี้ที่จะวิชั่นที่จะขยายระบบหรือเพิ่มประสิทธิภาพของระบบหรืออะไรก็แล้วแต่ให้มันตอบสนองต่อธุรกิจเนี่ยกรุณาเถอะว่าอย่าไปมองแต่เรื่องที่จะต้องมาขยายอินฟราสตรักเจอร์อะไรเงี้ยคุณไปให้ความสำคัญเถอะว่าธุรกิจณปัจจุบันเนี่ยมันรันอะไรอยู่คุณจำได้หรือเปล่าคุณมี ERP SAP คุณลงทุนมากี่ล้านคุณมีซอฟต์แวร์คุณมี implementation ในวันนี้คุณมาดูซิว่านะครับหรือไม่ต้อง SAP ก็ได้ไม่ต้อง ERP ก็ได้ระบบ MES ระบบ ERP ที่มันไม่ใช่ SAP มันมีเยอะแยะมากมายที่องค์กรต่างๆใช้กรุณามาดูถือว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับ workload หรือ demand ความต้องการทางด้านระบบเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างปัญหาที่เกิดขึ้นมันคืออะไรนะครับธุรกิจของคุณมันโตแบบนี้ IT มันจำเป็นต้องโตธุรกิจมันโตมันโตอยู่แล้วเป็นเรื่องที่ดีมากแต่คำถามคือมันก็จะมีคำว่าธุรกิจเราโตแบบนี้แล้ว IT ล่ะมันโตไหมมันต้องซื้อของนั่นนี่แต่คุณเป็นดันไปบ้าจี้ว่าก็ดีเหมือนกันนะซื้อของใหม่ซึ่งมันไม่เกี่ยวกันเลยดังนั้นถ้าคุณเป็นคนที่จะเข็นให้องค์กรไปซื้อของใหม่นั่นนี่โดยที่คุณไม่มีข้อมูลประกอบที่ชัดเจนแล้วนะครับซึ่งผู้บริหารต่างๆเขาอาจจะบ้าจี้หรืออาจจะไว้ใจคุณมากเกินไปอย่างเงี้ยนะครับถ้าอีกคนหนึ่งที่ทำงานดีกว่านี้แล้วก็มีบทบาทมีความเข้าใจที่ดีกว่านี้มาให้คำแนะนำเขาก็คงจะดีก็ปรากฏว่าไม่ใช่คุณก็ไปอีเลอเฮอตามที่ผู้บริหารพูดก็ดีนะผู้บริหารท่านก็ไม่สกัดกั้นเหตุผลเพราะว่าท่านอาจจะมีเงินลงทุนเยอะไงในช่วงนั้นเนี่ยท่านก็ถึงถามมาแบบนี้นะครับแต่ในเชิงความเป็นจริงผมไม่อยากให้พวกเราทำอย่างนั้นผมอยากจะให้พวกเรามองว่าท่านครับธุรกิจเราโตดีแล้วแต่ด้าน IT Infrastructure เนี่ยมันจะต้องวางแผนเราได้วางแผนมาแล้วครับจริงๆที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ต้องเล่าให้ฟังนะครับว่าเรารู้ว่าธุรกิจขององค์กรเราเนี่ยนะครับมันมีระบบอะไรบ้างมันมีการเติบโตยังไงบ้างมันมีพฤติกรรมการใช้งานระบบคืออะไรบ้างนะครับที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าเราลงทุนเนี่ยนะครับ2-3 ปีที่แล้วเนี่ยเราลงทุนสัก3 ล้านนะครับบวกเน็ตเวิร์กบวกอะไรก็สัก4 ล้านแล้วกันนะครับเราใช้ได้3 ปีนี่ปีอันนี้เป็นปีที่3แล้วท่านปีที่3แล้วแต่ปีที่3ที่ว่านี้นะครับที่ผ่านมาเราได้คุณประโยชน์มากเพราะตั้งแต่แรกเราให้ความสนใจกับเรื่องของการดีไซน์นะครับการดีไซน์ระบบของเราดีไซน์นี้อาจจะเป็น infrastructure system infrastructure นี้อาจจะมีระบบ backup นะครับยังมีเรื่อง security นะครับทั้งฝั่งเซิร์ฟเวอร์นะครับ backup ก็มี security ที่คำนึงถึงเรื่องแม้กระทั่ง ransomware ก็ถูก protect ไว้แล้วจุดอ่อนต่างๆ strategy เราเนี่ยเรามองเห็น threat เรามองเห็นภัยคุกคามที่มันจะส่งผลกับธุรกิจเราได้ดีไซน์ตั้งแต่3 ปีที่แล้วครับท่านเป็นไงรถแมพของเราตั้งแต่3 ปีที่ท่านอนุมัติงบประมาณนั้นนะครับเราได้ใช้และบอกเลยครับว่าณปัจจุบันเนี่ยเมื่อ3 ปียังเคยกลัวมีคำถาม10 ข้ออย่างด่างนี้แต่เราได้ตอบและดีไซน์ที่ตอบโจทย์10 ข้อนั้นอย่างดีแล้วและต่อให้มีคำถามเพิ่มอีกสัก20 ข้อระบบที่เราทำงานอยู่ก็ยังระบบที่เราซื้อมาก็ยังสามารถ handle งานในธุรกิจเราได้แต่อาจจะมีบางอย่างครับท่านที่จะต้องมองและพัฒนาไปด้วยอย่างเช่นในแง่ของความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับระบบที่ทีมเราอาจเข้าใจตรงนี้ hardware infrastructure ในแง่ของซอฟต์แวร์ทีมเราก็มีส่วนของ dev
ที่เข้าใจเรื่องพวกนี้เราได้ผสานกันแล้วครับไอ้พวกนี้เราเข้าใจเลยและดีมาหรือปัญหาที่มันเคยเกิดขึ้นอย่างเช่นปัญหาหรืออะไรต่างๆที่เป็นอิชชูเราก็สืบค้นแล้วครับว่ามันไม่ได้เกิดปัญหาในเชิงของฮาร์ดแวร์ performance network performance หรืออะไรก็แล้วแต่มันอาจจะเกิดจากบั๊กของซอฟต์แวร์ครับท่านเป็นต้นแต่นี่ปีที่3ครับแทนที่เราจะมองว่าเราต้องลงทุนใหม่ใช่ไหมครับจากการที่เรามีความรู้ตรงนี้มาด้วยกันและท่านอนุมัติตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยครับว่าพวกเราจะต้องแพลนหนึ่งเลยครับต่อ MA ของฮาร์ดแวร์ที่เรามีไม่ต้องซื้อใหม่ครับท่านต่อ MA ฮาร์ดแวร์เราจะต่อ1 ปี2 ปี3 ปีแล้วแต่ในส่วนอื่นก็จะมีงบประมาณด้านของการนะครับป้องกันด้านภัยคุกคามต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกแอนตี้ไวรัสไฟวอลอะไรต่างๆเกี่ยวกับ Security ทั้งหลายทั้งปวงแบ็กอัพด้วยนะครับสำหรับเรื่องแบ็กอัพเองเราก็เทสครับเรามีทั้ง Nearline Offline นะครับออฟไซต์แล้วก็มีนะครับรวมทั้งในแง่ของการที่เราทำ Air Gap เทคโนโลยีที่มันจะป้องกันกรณีสุดขั้วก็คือสุดขีดเจอ ransomware ถล่มนะครับเราก็มีชุดที่มันอยู่ข้างนอกรวมทั้งเป็นออฟไลน์ด้วยนะครับเราดีไซน์ไว้แล้วดังนั้นงบประมาณในปีนี้เราก็จะเมนเทนระบบครับไม่มีโครงการใหม่เยอะเข้ามาอีกอันนึงที่สำคัญเลยก็คือเราจะทำเรื่องprocess improvement ครับ process เป็นถือว่าเป็นเรื่องสำคัญองค์กรต่างๆมันแข่งขันมันต้องการความเร็วดังนั้นถ้าเรามองกระบวนการด้าน IT นะครับซึ่งไม่ได้หมายถึงเรื่องเซิร์ฟเวอร์พังเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์เปลี่ยนอะไรต่างๆนะครับหมายถึงว่าถ้าเรา improvement กระบวนการของซอฟต์แวร์ที่เราใช้ในองค์กรสมัยนี้ปัจจุบันนี้ถ้ามันเกิดปัญหาอะไรก็ตามเราฟีดแบ็กในแง่ของซอฟต์แวร์ได้เร็วหรืออะไรพวกนี้ครับเหมือน help desk อย่างเงี้ยครับหรือเราเทรนนิ่งกันในปัญหาที่มันเกิดขึ้นบ่อยๆซ้ำๆซากๆอย่างนี้ก็จะทำให้ user หรือทีมเราที่จะต้องบริการลูกค้าเรานะครับมีประสบการณ์ใช่ไหมพอเขามีประสบการณ์แล้วเสร็จปุ๊บมันเกิดปัญหาเขาก็ handle ด้วยเองได้ดังนั้นเนี่ยปัญหามันอาจจะไม่ได้เกิดเชิงระบบก็ได้หรืออาจจะอย่างอื่นเนี่ยครับในแง่ของงานที่เราจะต้องเสิร์ฟลูกค้าพวกเรานะครับ IT ดีเข้าไปมีส่วนช่วยเข้าไป observe เข้าไปดูเพราะ IT เองก็ไม่ได้เก่งในแง่ของ process ของแอปพลิเคชันนั่นนู่นนี่ฝ่ายขายฝ่ายจะซื้อฝ่าย stock ฝ่าย store นะครับเข้าไป observe จะได้เห็นว่าอะไรที่ควรจะนำเอาเทคโนโลยีมาใช้เราต้องใช้ RFID ไหมเราต้องยิงบาร์โค้ดเราจะใช้แบบmobile handheld ไหมหรืออะไรต่างที่แอปพลิเคชันมัน IT เองก็มีประสบการณ์เรื่องพวกนี้อยู่การที่เรามีความรู้และแบบไปคุยกับ user ด้วยเห็นภาพชัดเราจะได้ช่วยเสนอแนะได้นะครับดังนั้น IT Director IT Manager ก็ต้องเข้าใจโจทย์องค์กรกำหนดนะครับ policy ต่างๆที่ให้มันสอดคล้องกับผู้บริหารหรือแม้กระทั่งชี้แนะแนวทางว่าตรงนี้เอา IT มาใช้ได้นะครับเดิมทีใช้เวลาอะไรบางอย่าง1 วัน 2 วันพอเอา IT หรือนวัตกรรมด้าน process ที่เราคิดกันเนี่ยมามันจะเหลือแค่ครึ่งวันนี่คือสิ่งที่พี่หลักจะให้เป็นนะครับดังนั้นคน IT ที่ขยับและเติบโตขึ้นมาก็ต้องสั่งสมความรู้ความสามารถของตัวเองในเชิง management ด้วยนะครับในเชิง management ด้วยในเชิงที่คำว่า management ก็ต้องเข้าใจบริบทองค์กรเข้าใจธุรกิจขององค์กรธุรกิจนี้ทำมาหากินยังไงธุรกิจนี้บริการลูกค้ายังไงธุรกิจนี้คนข้างในเองเนี่ยนะครับเสิร์ฟลูกค้าเนี่ยช้าหรือเร็วแข่งขันด้วยอะไรใช่ไหมครับความพึงพอใจของลูกค้าในยุคนี้คืออะไรลูกค้าที่เรามีเราจะเสิร์ฟหรือสร้างความใกล้ชิดให้มากขึ้นได้ยังไงนะครับเราจะส่งข้อมูลให้ผู้บริหารเนี่ยสามารถตัดสินใจแบบ rapid decision ได้ยังไงอย่างแม่นยำด้วยทำอย่างไรเนี่ยก็ต้องไปโฟกัสตรงนี้และไปโฟกัสเรื่องของส่วนที่1คือทำ infrastructure ด้าน IT ให้มันดีที่ก่อนนะครับดีแบบ1ละใช้เงินอย่างคุ้มค่าลงทุนอย่างเหมาะสมเกิดอะไรขึ้นก็ตามไม่มีความเสี่ยงหรือเสี่ยงน้อยที่สุดในการลงทุนน้อยที่สุดหรือลงทุนที่เหมาะสมหรืออาจจะลงทุนมากก็ได้แต่เหมาะสมนะครับอย่างเช่นลงทุนแบบนี้แล้วใช้งานได้หลายปีนะครับในอนาคตธุรกิจเติบโตขึ้นระบบที่เราลงทุนไว้อินฟราสตรัคเจอร์ที่มีไว้ส่วนต่างๆที่ได้ดีไซน์ไว้ก็แค่อัปเกรดมันทั้งแบบสเกลอัพหรือสเกลเอาท์ก็ได้ในแง่ของ process improvement ในแง่ของ software develop ในแง่ของการใช้งานแอปพลิเคชันก็วางแผนก็จะได้เห็นว่าเป็นยังไงนะครับดังนั้นเวลาผ่านไปสิ่งที่ทำนะครับก็คือการที่ maintain ระบบ
improvement คอย monitor มันนะครับคอยให้ความช่วยเหลือปรับปรุง process ของธุรกิจแก้ไขซอฟต์แวร์อะไรบางอย่างที่มัน customize ได้บางส่วนเพื่อให้ธุรกิจเราได้ใช้งานได้อย่างคุ้มค่านั่นนะคือ IT แล้วโดยสรุปจากที่พูดก็คือสุดท้ายนั้นจะส่งผลให้เราเองเนี่ยได้เห็นผลลัพธ์อย่างชัดเจนคือองค์กรของเราเนี่ยใช้เงินอย่างคุ้มค่าระบบของเราเนี่ยที่ทำมาตั้งแต่ day 1 ถึงปัจจุบันเนี่ยมันยังใช้งานได้อย่างดีมีประสิทธิภาพแบบรู้ทุกกระเบียดนิ้วว่าในอนาคตสมมุติจะต้องลงทุนใหม่ลงทุนแบบสเกลไหนเหมาะสมน่าจะกี่ตังค์เหมาะสมอันไหนบ้างที่ขาดอันไหนบ้างที่จะทำก่อนทำกลางทำหลังก็ได้เนี่ยคือความฉลาดหรือความรู้และมีประสบการณ์ที่ได้ซึ่งมันจะส่งผลให้องค์กรลงทุนณเวลาใหม่ในอนาคตโดยใช้งบประมาณหรือเงินไม่ได้เยอะมากเกินไปแล้วค่อยลงทุนเพิ่มทีหลังนั่นสำคัญที่สุดและส่วนนั้นเราช่วยเซฟคอสให้องค์กรเราช่วยสร้างความคล่องตัวให้องค์กรเอาไปทำอย่างอื่นสิที่เกี่ยวข้องกับขีดความสามารถหลักขององค์กรนี่คือมันสมองที่เป็นคน IT Manager คน IT Director ที่ต้องทำนะครับพี่มาพูดตรงนี้ได้เพราะว่าพี่เองก็เป็นคอนซัลท์ให้กับองค์กรบริษัทหลายๆบริษัทขนาดใหญ่ไม่ได้มีตำแหน่งที่ตั้งตรงนั้นหรอกแต่ถูกได้รับความยอมรับว่าความคิดไอเดียวิธีการของพี่เองเนี่ยมันช่วยเขาได้นะครับก็เลยเอามาฝากนะครับดังนั้นพวกเราเองเนี่ยในฐานะที่ทำงานด้านไอทีและเป็นคนไอทีพี่ก็อยากจะบอกว่านอกจากที่เราไปให้ความสำคัญกับด้านเทคนิคด้านเอนจิเนียร์ด้านเน็ตเวิร์กด้านอะไรก็ตามที่เป็นสเปเชียลิสต์เราก็ต้องมีความรู้ด้านบริหารจัดการด้านอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องการบริหารจัดการและนะครับความเป็นไปขององค์กรเราต้องเข้าใจเราจะได้มีบทบาทและก็ช่วยเหลือองค์กรเราได้สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไปเท่านี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมนะครับฟังคลิปนี้แล้วได้ประโยชน์ฝากกด subscribe ช่อง Tech Adopt ด้วยนะครับที่สำคัญกดไลค์คลิปนี้ให้พี่นะครับท่านไหนก็ตามที่มองว่าคอนเทนต์ที่พี่ทำเนี่ยมันเกิดประโยชน์อย่าลืมครับ Join Membership เราแฟนพันธุ์แท้สาวก Tech Adopt และ VVIP นะครับและที่สำคัญใครอยากให้พี่รักพูดคุยเรื่องอะไรบอกมาได้เลยอันไหนเชี่ยวชาญถนัดนะครับหรือหาคนมาคุยให้ฟังเฉพาะเรื่องนั้นได้จะทำให้ถ้าทำได้โอเคไหมไม่ลำบากเกินไปจะทำให้และทำได้นะครับโอเคเราเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ